ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Little Zone นะคะ วันนี้มาสอนออกแบบลายภาพเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นแบบไหนมาดูกันโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาสร้างหน้ากระดาษใหม่นะคะ วันนี้เราจะสร้างหน้ากระดาษใหม่โดยการกดบวกตรงนี้ แล้วกดปุ่มเล็กๆด้านบนเนี่ย เราจะสร้างหน้ากระดาษเป็น 3,000 คูณ 3,300 dpi นะคะ ใครที่จะใช้ไซส์นี้บ่อยๆ สามารถเซฟได้นะคะ โดยการเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ชื่อ Canvas ตรงนี้เป็นอาจจะเป็นลายผ้าก็ได้ลายผ้าใช่ไหมเราก็ติ๊กถูกเลยนี่มันก็จะได้หน้ากระดาษใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวขอกลับไปที่หน้าแกลเลอรี่อีกรอบหนึ่งกดมาที่ปุ่มบวกตรงนี้นะคะแล้วลองเลื่อนไปอยู่ด้านล่างสุดลายผ้าที่เราสร้างล่าสุดเมื่อกี้ก็จะอยู่ด้านล่างสุดตรงนี้ถ้าเราต้องการย้ายน้องก็แค่กดค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปอยากให้อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ก็วางได้เลยนี่ของมัดมีอยู่แล้วนะคะคือออกแบบลายผ้าตัวนี้เดี๋ยวอันนี้จะลบทิ้งก็คือปัดไปทางซ้ายมือแล้วกดคำว่า delete ได้เลยนี่อันไหนที่เราอยากจะลบทิ้งก็ลบทิ้งได้เลยนะเวลาเราจะสร้างหน้ากระดาษใหม่ขึ้นมาใช่ไหมก็แค่กดบวกแล้วกดที่คำว่าออกแบบลายผ้าได้เลยมันก็จะได้แบบนี้เลยนะคะไปมันจะใช้บรัชในเซตที่4นะคะเป็นบรัชที่เป็นเทมเพลตสำเร็จเนาะเราจะใช้บรัชที่เท่าไหร่ดีเอาบรัชที่12แล้วกันเลือกเสร็จแล้วก็แท็บลงไปตรงกลางขอขยายนิดนึงนี่แท็บลงไปเลยห้ามให้มันโดนตัดขอบนะคะเอาให้ตรงกลางนี่จากนั้นให้กดมาที่เคอร์เซอร์ตรงนี้นะคะแล้วกดที่คำว่า fit to canvas มันก็จะขยายให้เราเต็มหน้ากระดาษแบบนี้เสร็จแล้วกดที่ N ตรงนี้นะคะลด opacity ให้มันจางๆนี่น้องจะได้สีแบบจางๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเราจะใช้เป็นแค่ไกด์แล้วก็ป้องกันเผื่อเราไปวาดในเลเยอร์ที่เป็นเส้นร่างเนาะเราจะปัดไปทางซ้ายมือแล้วกดที่คำว่าล็อกเลเยอร์ไว้จะได้ไม่มีการไปขีดเขียนในเลเยอร์นี้โอเคต่อไปเราจะบวกเพิ่มเลเยอร์ใหม่เพื่อที่จะได้วาดลงไปเนาะจากนั้นจะกดตรงนี้1ครั้งนะคะมาที่เครื่องมือไขควงกดมาที่ Canvas แล้วก็เปิดใช้งานตัว Drawing Guide เพราะว่าเราอยากให้มันสะท้อนเวลาวาดฝั่งนี้ก็จะสะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยก็จะเลือกมาเปิดตัว Drawing Guide ตรงนี้กด Edit Drawing Guide นะคะเปิดคำว่า Symmetry ตัวนี้เลือกเป็นอันแรกเลยนะคะก็คือ vertical เสร็จแล้วติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยนี่โอเคเดี๋ยวมาเลือกสีที่เราต้องการวันนี้มันจะวาดแนวที่เป็นผ้าบาติกหน่อยๆคล้ายๆบาติกคล้ายๆผ้าปาเต๊ะเนาะซึ่งจะต้องมีการกั้นสีมันจะใช้เป็นสีดำไปก่อนแล้วใช้บรัชในเซตที่2เป็นแบบปลายแหลมอันนี้นะคะนี่เสร็จแล้วเราจะเริ่มวาดเลยมันจะวาดพยายามวาดให้อยู่ในเส้นขอบที่เป็นไกด์ตัวนี้เลยนะคะอาจจะมีเลื่อนเล็กน้อยไม่มีปัญหานี่แต่ก็จะให้อยู่ในบริเวณที่กำหนดไว้แค่นั้นเองนี่จากนั้นขอเพิ่มเส้นประมาณนี้ตรงกลางด้วยอันนึงตรงกลางถ้าเวลาเราวาดยากใช่ไหมเราอาจจะเพิ่มเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาที่มันเป็นเลเยอร์ปกติเนาะเราก็แค่วาดตรงกลางให้น้องแบบนี้น้องจะได้ไม่ได้ดูแบบสมมาตรเกินไปนะคะเสร็จแล้วค่อยหยุมเข้ามาในเลเยอร์เมื่อกี้โอเคเพิ่มลงไปอีกประมาณนี้จากนั้นมาถึงขั้นตอนของตัวลำต้นเราจะวาดให้มันเหลือพื้นที่ตรงกลางอยู่ด้วยนะเพื่อเป็นการกั้นสีเฉยๆเราจะได้เติมสีลงไปตรงกลางอาจจะวาดเป็นใบก่อนก็ได้นี่ตรงนี้ก็
เหมือนกันดอกไม้สไตล์เดียวกันเลย ใครที่อาจจะยังไม่ชำนาญที่จะวาดลงไปเลยก็อาจจะร่างก่อน1 layer นะคะแล้วค่อยมาตัดเส้นอีกรอบหนึ่งใน layer ใหม่ก็ได้เหมือนกันเสร็จแล้วก็ตรงนี้ใบโอเคเดี๋ยวจะมาทำเป็นลำต้นเอามาชึบลบตรงกลางนิดนึงนะคะมันชนกันแล้วก็ค่อยๆวาดตรงนี้เรียบร้อยก็จะได้ฟีลนี้เลยโอเคแล้วก็ตรงที่ว่างๆขอเพิ่มเป็นแบบจุดๆนิดหน่อยนะคะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างกระจายไปเดี๋ยวเราค่อยๆเพิ่มตอนลงสีดีกว่านี่ประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะอ้อลืมอือฮึเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบ็กกราวนด์ก่อนนิดหนึ่งเลือกแบ็กกราวนด์ที่เราต้องการได้เลยอันนี้จากนั้นจะเลือก layer ที่เป็นเส้นนะคะแตะ1 ครั้งกดที่คำว่า Alpha Lock เป็นการล็อก layer นะคะให้ลงสีหรือเปลี่ยนแก้ไขได้เฉพาะบน layer ที่เป็นเส้นเท่านั้นไม่ใช่ layer ที่เป็นเส้นสิบริเวณที่เป็นเส้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีลองเป็นสีเทาอันนี้ดีกว่าแล้วกดที่ layer 1 ครั้ง fill layer เส้นก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีขาวแบบนี้เราลืมตรงนี้ขอตอนนี้เราไม่สามารถวาดเพิ่มได้ใช่ไหมถ้าเราอยากวาดเพิ่มเราจะต้องแตะ layer แล้วก็ปิดตัว Alpha Lock เมื่อกี้ก่อนถึงจะกลับมาวาดเหมือนเดิมได้นี่เราลืมใส่เส้น detail ให้กับดอกไม้นั่นเองเสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวขอเพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมานะคะกดค้างแล้วก็ลากให้อยู่ด้านล่าง layer ที่เป็นเส้นแล้วกลับมาที่ layer เส้นอีกรอบหนึ่งแตะ1 ครั้งกดที่คำว่า reference เป็นการกำหนดว่าเวลาเราจะลงสีให้อ้างอิงจาก layer ที่เป็นเส้นตัวนี้เนาะต่อไปเราจะมาลงสีกันขอเลือกสีม่วงลองเติมลงไปนี่ continue filling นะคะเพื่อที่จะได้เติมลงไปเลยไม่ต้องมาเปลี่ยนทีหลังไม่ต้องมานั่งลากหลายๆรอบเปลี่ยนสีนิดนึงลองใส่สีชมพูลงไปได้ไหมโอเคลืมแตะ1 ครั้งกด drawing acid ด้วยมันจะได้สะท้อนไม่ต้องมานั่งลงซ้ายขวานะคะใบลงสีนี้ได้ไหมโอเคไหมหรือว่าจะเอาดาร์กๆแบบนี้ก็โอเคนะอันนี้ดีกว่าเนี่ยเรามานั่งลากทีละอันเราก็แค่กด continue filling มันก็สามารถแตะลงไปได้เลย
เรียบร้อย เสร็จแล้วให้กดที่ตรงนี้1ครั้ง กดคำว่า Alpha Lock เดี๋ยวเราจะเติม detail ลงไปนะคะ ขอปรับให้มันเข้มกว่าเดิมนิดหนึ่ง แล้วลดขนาดบรัชนิดหนึ่ง จะมาเติมเส้นลงไปนี่ การที่เรากด Alpha Lock คือเวลาเราลากสีมันจะอยู่แค่บนบริเวณที่เราลงสีรอบแรกเท่านั้น มันจะไม่ออกนอกเขตตรงนั้นน่ะ นี่ แล้วก็ทำให้ครบทุกใบเลย เติม detail ชึบ ชึบ แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ จากนั้นจะเปลี่ยนมาใช้บรัชที่เป็นจุด ๆ นะคะ เราจะเติมจุด ๆ ลงไปตรงกลาง ต้องปิดตัว drawing acid ก่อน เพราะว่ามันจะซ้อนกันแบบนี้ แต่เติมตรงนี้ก่อนก็ได้ จะได้ไม่ต้องทำซ้ำๆ เนี่ยมันจะมีความแบบแตก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้มันแตก เราจะต้องค้างเพื่อปรับโน้ตให้มันตรงก่อน นี่ อาจจะต้องค่อย ๆ แท็บลงไป ค้างไว้นะคะ อย่าเพิ่งยกปากกา แล้วก็ค่อยเอาน้องมาวางให้มันตรง หรือไม่ก็ใช้วิธีการแท็บด้วยอีกนิ้วหนึ่งลงไปเลย โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีให้มันอ่อนนิดหนึ่ง แล้วเติมเป็นเส้นตรงกลางระหว่างเส้นเข้มเนาะ ให้เป็นสีอ่อนแบบจุด ๆ ลงไป มันจะได้ดูมี detail ขึ้นมา ทำให้ครบทุกใบเลยนะคะ ชึบ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของดอกไม้นะคะ ขอใช้เป็นสีชมพู แล้วปรับให้อ่อนนิดหนึ่ง กลับมาใช้ layer เดิมนี่แหละ นึกว่าแยก layer ไว้ นี่ เราลากให้น้องมีจุด ๆ ตรงขอบ ๆ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปดูดสีม่วง แล้วก็ปรับให้สีมันอ่อนนิดหนึ่ง เรียบร้อย เดี๋ยวขอดูดสีนี้นะคะ แล้วก็มาที่ layer ที่เป็นเส้น เดี๋ยวเราลองขอปรับขนาดจุดให้มันเล็กลงมานิดหนึ่ง
เนี่ยเราสามารถเติมตรงนี้ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติม ได้ไหมได้อยู่ เดี๋ยวเราจะเติมจุดๆแบบนี้ให้ครบเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะแตะที่เลเยอร์ตรงนี้เพิ่มอีก1เลเยอร์ขึ้นมาลากให้อยู่ด้านล่างของตัวสีดอกไม้ไปเลยนะคะ แล้วก็กลับมาใช้บรัชเดิมคือเพน01แบบปลายแหลมนี้นะคะ แล้วก็ดูดสีพื้นปรับสีให้เข้มขึ้นมานิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้น้องเด่นขนาดนั้นแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งคือเปิด Drawing Acid ด้วยเวลาเราวาดมันจะได้สะท้อนกันแบบนี้ นี่มันจะวาดให้มันดูเหมือนมีใบไม้แทรกลงไปด้านหลังแบบนี้ เป็นการเพิ่มดีเทลให้กับแบ็กกราวน์นะคะ เราอาจจะเพิ่มเป็นเส้นเป็นวงกลมก็ว่าไปนะ อาจจะแทรกเป็นใบเอ่ย โอเคเรียบร้อย จากนั้นนะคะตรงจะดูดสีพื้นก่อนแล้วก็ปรับให้มันสว่างนิดนึง เราจะเพิ่มเป็นจุดๆลงไป ใหญ่บ้างเล็กบ้างกระจายไปนะคะ ให้มันกระจายไปเลยนะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะปลดล็อกอันนี้ก่อนก็คือ unlock แล้วปิดตาไว้นะคะ แต่ยังไม่ได้ลบน้องนะ น้องยังคงมีตัวตนอยู่ ให้ปัดเพื่อเลือกเลเยอร์ทุกเลเยอร์นะคะ แล้วกรุ๊ปไว้ย่อลงมาแบบนี้ จากนั้นเราจะดูพลิเคทให้ได้5กรุ๊ปนี่ตอนนี้4แล้วอีกอันหนึ่ง5จากนั้นเริ่มย้ายทีละเลเยอร์นะคะเลเยอร์ที่1กดเคอร์เซอร์ตรงนี้ ย้ายไปมุมที่1ครึ่งหนึ่งให้มันขึ้นกากบาทสีเหลืองแบบนี้ปล่อยมือเลเยอร์ที่2กดเคอร์เซอร์นะคะย้ายไปมุมที่2ขึ้นกากบาทสีเหลืองปุ๊บปล่อยมือเลเยอร์ที่3กดเคอร์เซอร์ย้ายไปมุมที่3เสร็จแล้ว
ปล่อยมือได้เลยเลเยอร์ที่ 4กดเคอร์เซอร์ย้ายไปมุมที่ 4ขึ้นกากบาทสีเหลืองปล่อยมือจากนั้นเราจะแตะทุกเลเยอร์เนี่ยรวมให้มันเป็นเลเยอร์เดียวกันแต่จะทำให้ทีละคู่นะคะแตะที่เลเยอร์ด้านบนสุดกดคำว่า combine down เป็นการรวมกับเลเยอร์ล่างทีนี้เราจะมาแยกนะคะเส้นให้อยู่กับเส้นใบกับดอกเมื่อกี้ก็อยู่ด้วยกันนี่ส่วนเลเยอร์ที่เป็นดอกไม้เป็นเงาอยู่ด้านหลังก็อยู่เลเยอร์เดียวกันส่วนอันนี้ที่เป็นเส้นร่างเราลบทิ้งได้เลยอันนี้คู่กับอันนี้คู่กับโอเคอันนี้ก็หยุมจับคู่กับอันนี้ได้เลยเสร็จไป1กรุ๊ปเราก็ย่อนะคะแตะ1ครั้งกดคำว่า combine down นะคะเปิดออกมาก็เหมือนเดิมเลยกดค้างย้ายจับคู่ไปเส้นก็อยู่กับเส้นสีก็อยู่กับสีนะคะส่วนอันนี้ที่เป็นเงาก็อยู่ด้วยกันเส้นร่างลบทิ้งอันนี้หยุมเข้าด้วยกันหยุมทำให้ครบเลยนะคะอันนี้แตะแล้วก็ combine down เปิดเวลาเราจับคู่ทีละคู่แบบนี้มันจะง่ายกว่ามานั่งแบบทั้งหมดทีเดียวทุกกรุ๊ปหยุมเข้าด้วยกันอันนี้มันจะคุมลำบากนิดนึงเนาะมึนโอเคอันสุดท้ายแตะ1ครั้งกดคำว่า combine down เปิดย้ายเส้นคู่กับเส้นสีคู่กับสีจับคู่ส่วนตรงนี้เราจะเปิดเส้นอันนี้ก่อนนะคะแล้วเพิ่มเลเยอร์ใหม่ขึ้นมานะคะไว้ด้านล่างเลเยอร์สีด้านบนเลเยอร์เส้นเงานะคะขอใช้เป็นสีอะไรดีอะสีเหลืองไหมแล้วก็แตะที่เลเยอร์ใหม่1ครั้งกดคำว่า drawing acid นะคะมาที่เลเยอร์อันนี้แหละมันจะวาดเป็นแบบเส้นๆเพิ่มเติมลงไปนะคะลมแรงมากเลยเนี่ยจะทำให้มันเป็นหยึกหยักแบบนี้ตามเส้นไกด์รอบนอกมันก็จะสะท้อนมาฝั่งนี้โอเคจากนั้นก็ลากจากฝั่งนี้ลงมานะคะจะดึงลงมาแบบนี้ก็ให้มันเป็นโค้งๆเลยแล้วก็ค่อยเพิ่มหยักเก็บความเรียบร้อยนิดหน่อยนี่จากนั้นเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะจะเลือกเลเยอร์ที่เลือกเส้นที่เป็นจุดจากนั้นดูดสีแบ็กกราวน์นะคะแล้วก็มาวาดเพิ่มลงไปใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้ก็ได้นะเรียบร้อยนะคะเราก็จะลบเส้นร่างอันนี้ทิ้งได้เลยเสร็จแล้วก็หยุมทั้งหมดเข้าด้วยกันหรือไม่ก็ยังไม่ต้องหยุมเพราะว่าถ้าเราอยากจะเก็บอะไรนะเก็บเลเยอร์ไว้นะคะก็ย่อแบบนี้ก่อนแล้วค่อยดูพลิเคทกรุ๊ปนี้จากนั้นใช้วิธีการแตะที่กรุ๊ปนี้1ครั้งนะคะแล้วกดที่คำว่า flatten เป็นการหยุมรวมเป็น1เลเยอร์ส่วนอันนี้เราก็ปิดเอาติ๊กออกปิดตาไว้กดเคอร์เซอร์นะคะย่อลงมาเหลือ1/4ปึ้ง duplicate กดเคอร์เซอร์เอาลายต่อด้านบนนี้หยุมรวมเป็น1เลเยอร์แล้ว duplicate ซ้ำอีกรอบนึงกดเคอร์เซอร์เอาลายมาวางด้านข้างให้มันเต็มหน้ากระดาษปึ้งเรียบร้อยเราก็จะได้ฟิลผ้าบาติกนิดหน่อยใครอยากเปลี่ยนสี background นะคะสามารถเปลี่ยนได้โดยการแตะที่เลเยอร์ตรงนี้กดที่คำว่า background color แล้วลองหมุนดูนะคะอันนี้ดักหน่อยก็จะสวยขึ้นดูเด่นขึ้นมานิดนึงหรือใครจะเลือกเป็นสีแบบออกโทนน้ำตาลดักได้หมดเลยเปลี่ยนจากวงกลมตรงนี้ก็ได้นะเลือกเราจะได้หมุนเอาง่ายๆเห็นไหมเราสามารถปรับได้หลายแนวเลยอันนี้เป็นสีฟ้าสีประมาณนี้ก็สวยเหมือนกัน
แล้วแต่ความชอบเลย ชอบแบบไหนก็ลองไปทำดูนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามมาทำคลิปบ่อยๆ ให้ดูทุกวันเลย โอเค ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย